เรนนี่กับฮิปปี้เพื่อนรักกำลังจะไปปิกนิกกันพวกเขาเปิดตะกร้าและพบกับพายแอปเปิลน่าอร่อยทันใดนั้นพายก็ขยิบตาแล้วกระโดดออกมาจับฉันให้ได้สิพายผูตะโกนแล้ววิ่งหนีไปเรนนี่ตกใจมากฮิปปี้ก็ประหลาดใจเหมือนกันพายเริ่มเล่าเรื่องตลกเรนนี่กับฮิปปี้เริ่มหัวเราะคิกคักเพราะว่าเขารู้สึกไม่กรอบยังไงล่ะพายหัวเราะแล้ววิ่งเร็วขึ้นฮิปปี้พยายามหมุนตัวแบบนักบัลเลตเพื่อจับมันเรนนี่พยายามตะครุบแต่กลับล้มลงบนกองดอกไม้นุ่มๆพายยังคงเล่าเรื่องตลกไม่หยุดระหว่างวิ่งหนีทั้งคู่หัวเราะจนแคบจะวิ่งไม่ไหวแล้วพายนำทางพวกเขามายังทุ่งโล่งที่ไม่เคยเห็นมาก่อนที่นี่คือทุ่งหัวเราะที่เสียงหัวเราะทำให้ดอกไม้บานสะพรั่งพายหยุดวิ่งไปมันแค่อยากแบ่งปันที่แห่งความสุขนี้ทั้งสามนั่งลงด้วยกันเล่าเรื่องตลกให้กันฟังอย่างมีความสุข